สวัสดีค่ะเดินข้ามสะพานตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกปากคลองหาดสองเมืองจังหวัดสระบุรีตอนเช้ามืด6 โมงพระอาทิตย์น่าจะขึ้นตรงฝั่งตรงข้ามที่เราอยู่ตอนนี้อากาศ20 องศาหนาวมากเมื่อคืนเรานอนที่เต็นท์นี้แล้วก็น้ำตกตรงนี้ที่ดูวิวยามเช้าอากาศดีจนไม่รู้จะบอกว่ายังไงแล้วล้อมไปด้วยเขาและลำน้ำ21 องศาทำไมมันหนาวมากขนาดนี้